สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Inspire Station สถานีเติมพลังชีวิตจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแหล่งรวมแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวันหากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเชิญรับฟังเนื้อหาได้เลยครับคุณจะได้พบกับเรื่องราวของชายผู้เปลี่ยนโลกจากหลังบ้านเล็กๆในมิชิแกนผู้คิดค้นรถยนต์ราคาที่คนทั่วไปจับต้องได้เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ คุณจะได้เรียนรู้วิธีที่เขาใช้สายพานการผลิตลดเวลาประกอบรถจาก 12 ชั่วโมงเหลือราว 1 ชั่วโมงครึ่ง เข้าใจว่าความเชื่อมั่น ความมุ่งมั่น และนโยบายแรงงานที่เขาใช้เกิดแรงกระเพื่อมอย่างไรในอุตสาหกรรมและสังคม เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่ไม่ใช่แค่ประวัติ แต่คือบทเรียนชีวิตและแรงบันดาลใจที่จะจุดไฟในหัวใจคุณ มีอยู่คนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่ไม่เคยยอมจำนนต่อเสียงหัวเราะของผู้คนที่บอกว่าเขาเพ้อฝัน เขาไม่ใช่นักพูดที่เก่ง ไม่ใช่โลกคนรวย ไม่ใช่คนที่เรียนเก่งที่สุดในห้อง เขาแค่มีสิ่งหนึ่งในหัวใจ นั่นคือความเชื่อมั่นว่าโลกสามารถเปลี่ยนได้ถ้าเขาไม่ยอมแพ้ ผู้ชายคนนั้นชื่อว่าเฮนรี่ฟอร์ด เขาเกิดในครอบครัวชาวนาฐานะธรรมดา อยู่ในฟาร์มที่เต็มไปด้วยงานหนักและชีวิตที่วนเวียนแต่ละวันไม่ต่างจากเมื่อวาน แม้เขาจะช่วยงานครอบครัวตามหน้าที่ แต่ภายในใจกลับกระหายสิ่งที่ไกลกว่าท้องไร่ เขาหลงไหลกลไกเครื่องจักรตั้งแต่อย่างเล็ก เขารื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า เขาอยากรู้ว่าทำไมมันถึงเคลื่อนไหวได้ และเขาอยากสร้างอะไรบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ในยุคที่รถยนต์ยังเป็นของหรูมีไว้สำหรับคนรวย และเครื่องยนต์ยังเป็นเรื่องเข้าใจยาก เขากลับเชื่อว่ารถควรเป็นของประชาชน เขาเชื่อว่าทุกครอบครัวควรมีโอกาสได้ขับรถ เขาไม่ได้แค่คิด เขาเริ่มลงมือสร้าง เขาเริ่มทำงานกับบริษัทเล็กๆ และบริษัทใหญ่ เขาเรียนรู้จากความล้มเหลว เขาถูกไล่ออก เขาถูกมองว่าเสียเวลา เขาถูกหัวเราะใส่เมื่อบอกว่ากำลังพยายามสร้างรถที่ประกอบได้ง่ายและราคาถูก เขาก่อตั้งบริษัทแล้วก็ล้ม เขารวบรวมเงินทุนจากคนรอบตัวแล้วก็ล้มอีก เขาไม่ได้ล้มเพราะขาดความตั้งใจ แต่เพราะโลกยังไม่พร้อมจะเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อ แต่เขาไม่หยุด เขาใช้เวลาหลายปีทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าปรับปรุงเครื่องยนต์แก้ไขระบบคิดใหม่ทำไมทุกครั้งที่ผิดพลาดเขาไม่ได้มองว่าความล้มเหลวเป็นจุดจบเขามองว่ามันคือบทเรียนที่เขาต้องรู้ก่อนจะประสบความสำเร็จสุดท้ายเขาสร้างรถต้นแบบที่กลายเป็นตำนานรถที่ราคาถูกที่สุดในสมัยนั้นรถที่ชาวบ้านธรรมดาสามารถซื้อได้เขาไม่ได้แค่ขายรถเขาปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมเขาคิดค้นสายพานการผลิตที่ทำให้การผลิตรถเป็นไปอย่างรวดเร็วและต้นทุนต่ำเขาทำให้การซื้อรถเป็นไปได้สำหรับทุกคนไม่ใช่แค่คนร่ำรวยเขาทำให้คนงานในโรงงานมีค่าจ้างที่สูงกว่ามาตรฐานและมีเวลาว่างพอที่จะใช้ชีวิตเขาสร้างระบบที่มนุษย์มีคุณค่าไม่ใช่แค่ฟันเฟืองในเครื่องจักรฟอร์ดไม่ใช่แค่ชื่อบริษัทแต่มันกลายเป็นชื่อของความเชื่อความดื้อรั้นความฝันที่ไม่ยอมตายเขาเปลี่ยนวิธีที่คนทำงานเปลี่ยนวิธีที่คนผลิตของเปลี่ยนวิธีที่คนใช้ชีวิตเขาเปลี่ยนอเมริกาและเปลี่ยนโลกใบนี้เฮนรี่ฟอร์ดเคยพูดว่าถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้นั่นแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาสอนให้คนรุ่นหลังรู้ว่าความเชื่อในตัวเองคือสิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าโลกจะมองคุณอย่างไรถ้าคุณยังเชื่อว่าสิ่งที่คุณกำลังทำมีคุณค่าคุณก็ต้องทำต่อไปถึงแม้จะไม่มีใครเห็นด้วยก็ตามเขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ไม่มีต้นทุนเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าคนธรรมดาก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ถ้ามีความมุ่งมั่นพอเขาไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่มีเงินทุนก้อนโตไม่มีทีมที่ดีที่สุดในโลกเขามีแค่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้และความฝันที่ใหญ่เกินกว่าจะให้ใครมาทำลายถ้าคุณกำลังสงสัยตัวเองถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าความฝันมันไกลเกินไปถ้าคุณกำลังโดนคนรอบตัวดูถูกหรือชีวิตมันไม่เป็นอย่างที่วาดไว้ขอให้คุณ
จำชื่อเฮนรี่ฟอร์ดไว้ให้ดี ชีวิตเขาไม่ได้ง่ายแต่เขาเลือกจะไม่ยอมแพ้เขาเลือกจะเดินต่อเขาเลือกจะเปลี่ยนโลกทั้งใบด้วยหัวใจของคนธรรมดาคนหนึ่งและคุณก็ทำได้ขอแค่คุณไม่ยอมแพ้เท่านั้นเองสุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังทุกท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้รบกวนคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Inspire Station เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ